สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูโรตีชีสค่ะเริ่มจากใส่ไข่นะคะลงไปน้ำตาลทรายค่ะเกลือเล็กน้อยนะคะน้ำเปล่านิดหน่อยค่ะนมข้นจืดค่ะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็ตีให้แตกให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันก่อนค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วน้ำตาลกับเกลือก็ละลายแล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วก็ค่อยๆนวดนะคะให้เขาเข้ากันในระหว่างที่นวดนะคะก็ทยอยเติมน้ำค่ะจนเขาเข้ากันดียังไม่ต้องใส่น้ำหมดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแป้งมันแฉะเกินไปเนี่ยมันจะแก้ยากค่ะนวดไปเรื่อยๆเลยค่ะค่ะหลังจากที่แป้งนะคะแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเริ่มเข้ากันแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เนียนดีนะคะก็ใส่เนยลงไปค่ะแล้วก็นวดให้เข้ากันเลยใส่เนยลงไปเพื่อที่จะให้แป้งนะคะหอมมากขึ้นแล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเขาจะเนียนเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะก็นวดแป้งจนได้ที่แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนนะคะให้เขาขึ้นฟูมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะมานวดอีกครั้งค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะค่ะตอนนี้นะคะก็พักแป้งจนได้ที่แล้วค่ะก็พักไว้ประมาณ30นาทีค่ะก็ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็นวดอีกครั้งค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะเอามาปั้นเป็นลูกนะคะก็คือแบ่งออกมาค่ะเอาขนาดตามที่เราต้องการเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะใช้นิ้วดันค่ะให้แป้งแน่นนะคะเสร็จแล้วก็ดันออกมาอย่างนี้ค่ะให้เป็นก้อนกลมๆปึ๊บโอเคเดี๋ยวเศษก็ไม่เป็นไรเอาขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะค่ะพอปั้นจนแป้งหมดแล้วนะคะเราก็จะมาทานเนยกันค่ะก็เอาเนยมาป้ายอย่างนี้นะคะแล้วก็ขึงให้เนยทั่วค่ะเราก็มาถึงขั้นตอนการทอดโรตีแล้วค่ะก็มาตีแป้งกันเลยแป้งเราได้ที่แล้วเอาแป้งนะคะจุ่มในน้ำมันก่อนแล้วก็ใช้หลังมือนะคะบีตรงขอบให้บางๆค่ะจะได้ตีง่ายๆแล้วก็ตีเลยค่ะแค่พอประมาณพอค่ะเสร็จแล้วก็วางชีสลงไปนะคะนี่เราใช้ชีส3ตัวนี้จะเป็นเชดดาร์ชีสแบบแผ่นแล้วก็เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะค่ะแล้วก็เป็นเชดดาร์ชีสแบบขูดนะคะเสร็จแล้วก็ปิดค่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟค่ะค่ะพอสุกเหลืองทั้ง2ด้านนะคะก็เอาขึ้นได้เลยค่ะแล้วเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ค
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูโรตีชีสนะคะสำหรับใครที่ชอบชีสเนี่ยเมนูนี้ชีสเน้นๆเลยค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถไปติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ